สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้นะคะเอาเมนูจากหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะขนมนะคะสำหรับคนที่ลดน้ำหนักทุกคนนะคะขนมทั้ง3แบบนะคะเป็นโลคาร์บเลยค่ะก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนค่ะเราไปดูเมนูแรกกันเลยค่ะไข่ขาวไข่แดงก่อนเลยตามด้วยนะคะน้ำตาลหล่อข้างกล้วยค่ะตีจนไข่สีเปลี่ยนสีนะคะเป็นสีนวลค่ะค่อยๆใส่นะคะในส่วนของนะคะเนยละลายไว้นะคะใส่นมลงไปนะคะใส่นมนะคะค่อยๆลงไปค่ะค่อยๆใส่นะคะในส่วนของแป้งนะคะอันนี้ก็คือแป้งอัลมอนด์นะคะผงฟูค่ะเผาเบอร์ค่ะใช้ข้อมือหลังจากนั้นเตรียมไว้ทั้งหมดค่ะแล้วกันนะคะเราจะใช้กล้วยหำๆทั้งนั้นนะคะแล้วทีนี้นะคะขั้นตอนนี้นะคะเราจะแบ่งกล้วย1ผลนะคะเป็น3อันเนาะเดี๋ยวเราดูกันค่ะอันนี้จะเป็นกล้วยกรอบๆนะคะสามารถทานกับน้ำผึ้งก็ได้นะคะหรือจะทานเปล่าๆก็ได้นะคะกรอบมากบอกเลยนะคะเดี๋ยวเราดูกันนะคะเราจะแบ่งอย่างนี้นะ1 2 3นี่นะคะแบ่ง3อันอย่างนี้นะคะเสร็จนะคะเดี๋ยวเราจะบี้กันนะคะเราใช้นะคะถุงพลาสติกในการบี้นะ
ทีนี้นะคะเราเอามาเรียงกันอย่างนี้ให้ติดกันนะคะ แล้วนะคะเราจะใช้ถุงอีกอันหนึ่งทับนะคะแล้วใช้นี่นะคะค่อยๆรีดนะค่อยๆรีดนะคะได้ในลักษณะอย่างนี้นะคะนี่นะคะปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะแตะลงกับกระดาษกันนะคะทีนี้เราค่อยๆลอกนะลงค่ะปึ๊บนะให้มันติดกันก็ได้เนาะนะคะเพราะยิ่งแบนนะคะถ้าเกิดใครยังหนาไม่กรอบพอเนี่ยเราก็สามารถที่จะเพิ่มได้นะคะเพิ่มเวลาได้นะคะนี้นะคะเราก็จะใช้งาขาวและงาดำกันค่ะเราใส่2 งาเลยนะเพื่อผลประโยชน์2 ต่อว่ามันค่ะเดี๋ยวเราเข้าหม้ออบกันนะคะเข้ากับหม้อทอดไร้น้ำมันกันนะคะโดยที่เราจะใช้ไฟที่180 องศานะคะเป็นเวลา12 นาทีค่ะเราก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะดูใกล้ๆนะคะตัวมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราแซะแล้วก็เอาไปจัดจานกันนะคะโดยแซะอย่างนี้นี่นะคะใช้มีดออกมานะคะก็จะเป็นลักษณะค่ะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะเดี๋ยวเราไปสำหรับคลิปนี้นะคะกล้วยให้ละเอียดเลยนะคะบดกล้วยจนได้ลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะให้ใส่ไข่ไก่นะคะ1 ฟองให้เข้ากันนะคะแป้งอัลมอนด์นะคะอีกครึ่งช้อนชาค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะมันก็จะได้ในลักษณะอย่างนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะใส่โยเกิร์ตลงไปนะคะโยเกิร์ตนะคะ2 ช้อนโต๊ะค่ะตอนนี้จะใส่กลิ่นวานิลาก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะมันก็จะได้ในลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะทีนี้นะคะตรงนี้นะคะเพื่อนๆสามารถที่จะใส่ผงช็อกโกแลตหรืออะไรก็ได้นะอันนี้จะไม่ใส่เราใส่ในถ้วยเลยค่ะถ้วยฟอยล์เราเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันกันค่ะเราไม่ต้องทอดนะคะแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปรอบแรกนะคะ160 องศาก่อนนะคะเป็นเวลา5 นาทีค่ะหลังจากนั้นนะคะเอาออกมาแล้วก็ใส่หน้าเป็นท็อปปิ้งกล้วยไปอีกนะคะเราใส่ไปเลยค่ะ5 นาทีค่ะทีนี้เราเอามาออกกันนะมันก็จะเห็นลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมคะหลังจากนั้นค่ะเราใส่ท็อปปิ้งของเราไปค่ะในที่นี้ก็คือกล้วยนะคะเอาละเราเอาเข้าอบกันต่อนะคะอีก3 นาทีค่ะไฟ160 องศานะมาดูกันนี่น่ากินขนาดไหนนะคะแค่นี้นะคะเราก็ได้เค้กกรีนทีกันแล้วเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟกันแค่นี้เราเป็นไงมั่งคะทั้ง3 เมนูทำไม่ยากเลยนะคะลองไปทำกันดูค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนุกและสำหรับคลิปนี้นะคะทีมงานรักสุขภาพก็ขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กันเลยจ้าและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ